นนี้เป็นเรื่องแรกที่แบบต้องบอกว่าเรื่องใหญ่ของผมเลยที่ก็เป็นแบนโจตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าได้มาถือว่าเป็นตัวล่าสุดของผมในรอบ 7-8 ปีที่ผ่านมาอันนี้เป็นชื่อแบนโจของท็อปเทเลอร์ในท็อปเทเลอร์เขาได้กินเนสบุ๊กเป็นคนที่เล่นแบนโจที่ไวที่สุดสวัสดีครับผมอาจารย์กิมแบนโจครับสอบเต็มพัดได้พ่อก็ถามว่าอยากได้เครื่องดนตรีอะไรไปเจอในตำราหนังสือบางเล่มเห็นเครื่องดนตรีไอ้ฝาเบียร์กลมๆนี้ก็เลยบอกเนี่ยอยากได้เครื่องนี้ทั้งที่ยังเล่นดีดกีตาร์ก็ไม่เป็นไอ้เครื่องดนตรีที่เห็นเนี่ยมันก็เป็นแบนโจนั่นแหละเราก็ไปซื้อเครื่องดนตรีที่คลองหลอดกันวันที่ไปเสร็จปุ๊บก็ไปเจอแบนโจเนี่ยมีคนดักหน้าซื้อตัวนั้นไปแล้วมันเป็นแบนโจ5 สายคิมมัสแล้วก็เป็นอินเลย์ด้านหน้าเป็นผีเสื้อข้างหลังก็เป็นผีเสื้อเป็นมุกฝังมุกสวยมากก็เสียใจไปแล้วโอ้โหตัวนี้ไม่ได้ก็เลยไปได้แบนโจ4 สายมาแล้วก็ใช้4 สายไปตั้งแต่ม.1 ยันม.6สมัยนั้นมันมีแต่เทปอาจารย์เนี่ยเป็นคนแนะนำไปถึงบางรักก็ไปเจอเจ๊ขายหนังสือตำราแล้วก็โอ้โหตื่นเต้นมากเพราะว่าภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยเราเห็นอย่างแรกคือการมองหนังสือเนี่ยเล่มไหนสวยเอามันก่อนแล้วก็ไปซื้อหนังสือจากที่ร้านนี้คือมันหาไม่ได้ในกรุงเทพมีอยู่ร้านเดียวร้านวินสันมันมีแผ่นเสียงเป็นแผ่นเสียงเป็นมากับตำราช่วงนั้นเนี่ยยังไม่รู้จักเครื่องเล่นแผ่นเสียงซื้อไอ้แผ่นให้มันมีไอ้แผ่นนั้นก่อนเพื่อมันเป็นวัตถุดิบไงซื้ออย่างนั้นน่ะยันม.6 เล่มแบนโจแมนโดลินกีตาร์อะไรที่คิดว่าใช่หรือไม่ใช่แต่ว่าถ้าเป็นบูแกสเอาหมดดูก่อนมันก็คือนี่เลยนี่อัลบั้มนี้ได้ม้วนแรกเลยต้องบอกว่ามันคือม้วนแรกที่หาได้นะครับแล้วในนี้มันก็จะมีเพลง Rocky Top โอ้คีย์ A เสียงสูงปี๊ดเลยไวโคตรมันจะมีหน้ารามร้านเทปหน้าตอกบ้านสมเด็จแล้วก็ร้านเทปที่เราไปมีอะไรที่มันเป็นเพลงสไตล์นี้มากมันยังไม่มีคำว่าบูแกสมันเป็นคันทรีเป็นเวสเทิร์นเราก็บอกให้เขาหาเขาก็จะโทรมาตามคุณเทิดศักดิ์ครับเรามีอัลบั้มใหม่โผล่เข้ามาครับคุณจะมาได้ไหมมารับตอนนี้ผมสั่งมาให้คุณแล้วผมเก็บไว้ให้คุณม้วนหนึ่งเอามาคุณเทิดศักดิ์ครับมันออกมาอีกอันครับเป็นเทปใสโอเคไปใหม่ณปัจจุบันของผมตอนนี้มีเด็กมาเรียนแบบผมไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยมาเขาว่าโอเคก็มาแนะนำทุกนั้นผมก็เล่นให้ไปการเรียนดนตรีผมเนี่ยค่อนข้างจะทะลุปุโป่งเพราะว่าเราเรียนมาเพื่อสายนี้โดยตรงแล้วก็เอกเครื่องเป่าเมเจอร์แซกโซโฟนแล้วก็มันทำให้เราไปเจาะสายงานนั้นแล้วก็กับไอ้เครื่องดนตรีที่ชอบก็คือเพลงอย่างเช่นสไตล์บูแกสคันที่เนี่ยมันเป็นผลพลอยได้ที่เราเรียนดนตรีตรงนั้นมาแล้วบังเอิญมาจับอยู่กับศิลปินเพชรพนมรุ้งนั้นกลายเป็นว่าอันนี้มันคือจุดหนึ่งที่ผมทะลุปุโป่งกันมาเพราะว่าเราเล่นเพลงโหโยเดลลิ่งมางั้นเพลงที่เราฝึกซ้อมมาเนี่ยหลายเพลงมันก็เป็นเพลงฝรั่งทั้งนั้นแต่ว่าแค่คุณอามาร้องเนื้อไทยแล้วเวลาไปเล่นแสดงดนตรีบนเวทีเนี่ยก็กลายเป็นว่าเกินด้วยเริ่มเพลงสากลก่อนแล้วก็เข้าเนื้อไทยแล้วก็จบด้วยสากลแทบจะทุกเพลงเลยของเพลงคันทรีบูแกสก็เป็นนักเรียนวงโยธวาทิตเต็มตัวก็คือต้องเป่าวงเป่าเครื่องเป่าแล้วก็เล่นทั้งเพลงมาร์ชิ่งแบนด์เพลงบอลลูมเพลงลีลาศทั้งหมดเราก็จะอ่านโน้ตอาจารย์ชื่อประภาสนิยมทองก็เป็นคนสุพรรณบุรีแกก็มาประจำเป็นครูข้าราชการอยู่ที่นี่สอนดนตรีทั้งหมดให้หนังสือตำราเป่าแซกโซโฟนทุกอย่างเล่นเป็นจนเป่าเป็นผมรู้แล้วว่าผมจะทำยังไงกับไอ้เครื่องดนตรีที่เรามีก็เปลี่ยนจากโน้ตแซกโซโฟนให้มันเป็นโน้ตแบนโจซึ่งแบนโจก็มีกีตาร์จากน้าชายก็ได้กีตาร์มาตัวหนึ่งมันไม่ตอนช่วงที่ยังไม่มีแบนโจ5 สายเอาตะปูไปตอกที่สาย5แล้วก็ทำให้เป็นลูกบิดเพื่อเอาลูกบิดเนี่ยเจาะหมุนที่สาย5แทนจากทั้งที่มัน6 สายก็เป็นสายที่7นะแล้วก็ถอดสาย4สาย5สาย6มันออกไปเอาอันนี้มาแทนกันนี่มันกระโดดข้ามก็เอาทุกวิถีทางว่าทำยังไงที่มันจะพลิกแพลงให้มันเป็นแบนโจได้
Without a check to the tent, young man, rolling my sweet baby son. ช่วงหนึ่งที่เบลเฟกมาเมืองไทยเนี่ยก็จะมีพี่วุ่นพี่ต้นพาราดอนเขาเป็นตัวตั้งตัวตีพี่ต้นเนี่ยก็บอกว่าจิมมันจะมีเบลเฟกนะมาเมืองไทยนายเตรียมตัวเลยเพราะว่าต้องบอกว่าคนที่เล่นแบนโจในยุคนั้นนะมีเห็นตัวกันอยู่เป็นรุ่นพี่ผมเป็นเด็กสุดเลยถ้าดูในภาพเนี่ยมากันเหมือนกับว่าต่างสถานะกันมาเลยปูนี่เขาไปบวชมาหัวเหม่งมาเลยมาศึกบ้า เพื่อการนี้โดยเฉพาะหัวโล้นมาเลยแล้วก็ผมก็เด็กบ้านสมเด็จตอนนั้นก็นุ่งกางเกงไอ้สแลกครับสีตาลแล้วคนอื่นเขานุ่งเกงยีนกันเพราะผมเป็นนักศึกษาแล้วก็ฮิวเบนโจมาแต่ช่วงนั้นนะผมมีพื้นฐานเล่นกันกับเพชรพนมรุ้งบ้างแล้วไปนั่งฟังบิลเลเฟกเขาจะเล่น2ที่ในหอประชุมจุฬากับหอประชุม AUA วันที่ AUA เนี่ยคือการไปแจมเขาเปิดให้แจมเลยสำหรับเขาเขียนเลยว่าสำหรับนักศึกษาหรือประชาชนคนที่สนใจที่อยากจะมาแจมได้ก็มีทั้งกีตาร์จำไม่ได้ว่าใครบ้างอ้วนๆอะไรเนี่ยก็มากันแล้วก็แบนโจในไปหลายตัวหมู่บ้านบุญเรืองก็มีแบนโจไอตัวที่เขาคว้าไปก่อนผมไอ้บ้านี่เองมันเอามาดักหน้าซื้อตอนนั้นก็เลยรู้ว่าแบนโจตรงนี้อยู่กับเพื่อนคนนี้เพลงที่บิลเลเฟกเล่นน่ะเขาก็เล่นเพลงไทยกับนักศึกษาก็มีฮาวินกล้วยเราก็เราฟังเสร็จปุ๊บผมว่ามันไม่ใช่อย่างนี้นะถ้าเรารู้ว่าเขาจะเล่นตอนนั้นเราก็จะบอกเขาว่าต้องตั้งอย่างนี้นะมันจะได้เล่นเป็นแบบทางไมเนอร์ทั้งเขาตั้งคีย์ G major ปกติเนี่ยแบนโจมันจะตั้งเลทีซอนเลซอนแล้วก็เป็นเมเจอร์สุดท้ายแล้วมาเจอเพลงไทยเดิมมันเป็นไมเนอร์มันก็จะต้องตั้งให้มันเป็นไมเนอร์มาทุลุปุโป่งตอนที่ผมมาเล่นอยู่ที่ชัญญาไวเวสก็คือพวกนักดนตรีมารวมตัวกันเพื่อจะมาเล่นอยู่ที่ร้านอาหารผับคาร์บอยอินเดียนตรงหลังร้านต้นส่งก็มีกันหลายคนวงผมมี12คนเรียงเป็นแผงหน้ากระดานเลยร้องกันทุกคนต่างคนต่างร้องของตัวเองแล้วก็สลับกันไปแล้วก็แบนด์ก็จะเป็นแบนด์ใหญ่ก็มีทั้งแมนโดลินมีทั้งกีตาร์มีไวโอลินอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยวงที่เราเล่นเราไม่ใช้กลองแต่ว่าวงอื่นก็เป็นลองฮอนอะไรก็มีกลองกันเราก็จริงๆมันก็ต้องบอกว่าเราก็ยังยึดแนวที่เป็นบูแกสที่ไม่ใช้กลองแต่เวลาเมื่อมาวันจุดหนึ่งเนี่ยดนตรีในร้านอาหารมันจำเป็นต้องมีเราก็จะต้องทำให้มันเป็นแบบหลากสไตล์เราก็ต้องเป็นคันที่ได้เป็นคันที่ล็อกด้วยแล้วก็หลากหลายสไตล์ก็ต้องมีสมาชิกเพื่อให้มันสอดคล้องกับการเล่นแบนด์มันจะต้องสมบูรณ์แน่นอะไรเงี้ยก็ช่วงหนึ่งก็ต้องบอกว่าเราก็มาจากอันพักอย่างนี้มาแล้วก็เราทำอัลบั้มกันด้วยอัลบั้มเนี่ยก็ครั้งหนึ่งทุนเกล้าถวายสมเด็จพระเทพนะครับแล้วก็เพลงที่ก็เป็นเพลงเก่าๆที่เอามาทำแล้วก็บันทึกเสียงใหม่แล้วก็มีเป็นอัลบั้มอยู่ก็จะมีหลายเพลงผมก็เอาเสียงนกเสียงไก่เช่นเพลงใกล้รุ่งแล้วเพลงอะไรพวกนี้ในคลิปโอ้ใกล้รุ่งแล้วไก่แก้วขันเตือนเหมือนเป็นสัญญาเวลาหากินเสียงวิหกร้างเจ้าได้ยินจับมือโผบินมุ่งหน้าปงไพรพอเริ่มแสงนั่นก็เกิดจากที่เราทำคอมพิวเตอร์จากเทปสู่แผ่นเสียงสู่ซีดีสู่นู่นนี่นั่นมันก็มาในโปรแกรมคอมพิวเตอร์แล้วเราก็มาทำโปรแกรมดนตรีแล้วก็ทำดนตรีเสร็จปุ๊บก็บันทึกให้อาขับร้อง1ชุดแล้วก็ทุนเกล้าถวาย
น้องคนหนึ่งที่เขาอยู่ที่อเมริกาบิดเก่งๆประมาณว่าบิดแล้วชนะ ก็ได้น้องคนหนึ่งเขาเป็นคนบิดให้บิดกันแค่ประมาณเสี้ยววินาทีสุดท้ายก่อนที่จะหมดเวลาก็ได้ไอ้แบนโจตัวนี้มาหลังจากที่น้องเนี่ยเขาบิดได้เราก็เอามาฝากกับคอกม้าที่เขาซื้อมาต่างประเทศมาแล้วก็ฝากกับคนเลี้ยงม้ามาเพราะว่าถ้ามาชิปปิ้งอย่างนี้ตายเขาไม่เคยเห็นเลยในรอบหลาย10 ปีมาเนี่ยไม่รู้ว่าในท็อปเทเลอร์เนี่ยมีเอาไปลงประกาศขายใน eBay นู่นนี่นั่นยังไงแล้วก็ใครได้ไปเขาก็คงไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ประเทศไทยไปแล้วตัวเนี้ยนะมันอยู่ที่เราเก็บเครื่องนี้ไปเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะวันหนึ่งเนี่ยผมก็เข้าไปร้านที่ถ่ายเอกสารเราก็รู้ว่าเฮ้ยโอ้โหที่นี่แม่งคังยิ่งกว่าวินสันอีกอะเพราะว่าอาจารย์สุกรีอาจารย์บรรณัฐอาจารย์บรรจงแทบจะทุกคนเลยเอาหนังสือไปฝากให้ร้านนี้ขายผมก็สนิทร้านคุณชตนิยะผ่านนิดเนี่ยผมก็บอกเจ๊เฮียผู้ชายเอางี้นะถ้าอาจารย์เอาหนังสืออะไรก็ได้มาถ่ายมีของผม1 เล่มคนนี้เอาหนังสือมาถ่ายคุณโอเคไหมโอเคครับ ผมไปตั้งเลยหนังสือ